กลับเข้าสู่เทศกาลงานบุญยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะกับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวค่ะกับขบวนเรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี2562ค่ะเราเริ่มต้นกับนางรำนะคะสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็สุราษฎร์ไลฟ์สไตล์กลับมาในช่วงที่2นะคะในภาคบ่ายหลังจากที่ในช่วงเช้านะคะเราได้ถ่ายทอดขบวนเรือพนมพระที่เข้าประกวดในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวในวันนี้ไป1ช่วงแล้วนะคะกลับมาในช่วงที่2ค่ะซึ่งในช่วงที่2นี้นะคะก็จะมีเรือพนมพระสวยๆอีกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะที่รอให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมไปพร้อมๆกับเพจสุราษฎร์ไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งเราก็จะนำเรือพนมพระที่เข้าร่วมประกวดในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวในครั้งนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามสุราษฎร์ไลฟ์สไตล์อยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อที่กระจายข่าวออกไปได้เลยค่ะนางรำมีความพร้อมเพรียงกันมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับขบวนแห่เรือพนมพระขบวนนี้ค่ะสำหรับการประกวดเรือพนมพระในปีนี้จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะก็คือเรือพนมพระขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะสำหรับเรือพนมพระลำนี้นะคะแน่นอนขนาดใหญ่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมที่ถามมาว่าลำที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะดูให้นะคะสักครู่เดียวค่ะตอนนี้มาที่นางลากนะคะนี่เป็นนางลากเรือพนมพระค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเรือพนมพระลำที่37นะคะลำที่37เป็นของวัดดอนยาอำเภอกาญจนดิตค่ะส่งเรือพนมพระขนาดใหญ่พร้อมกับขบวนแห่ขนาดใหญ่เข้าประกวดในครั้งนี้ค่ะเรือพนมพระลำที่37วัดดอนยาอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ขออภัยค่ะคุณผู้ชมวัดศรีพนมพระารามตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะลำที่39ค่ะคุณผู้ชมขออภัยมากๆเลยค่ะผิดพลาดไปหน่อยหนึ่งนะคะและสำหรับลำต่อไปลำที่40ค่ะวัดวิภาวดีรังสิตอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับสุราษฎร์ไลฟ์นาวและในตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดขบวนเรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวค่ะนี่คือขบวนของวัดวิภาวดีรังสิตอำเภอเวียงสะนะคะลำที่40ค่ะวันนี้จะมีทั้งหมด128ลำนะคะขบวนนางรำค่ะมาในชุดไทยประยุกต์นะคะสำหรับลำที่40วัดวิภาวดีรังสิตอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะมีเรือพนมพระขนาดเล็กและขบวนแห่ขนาดเล็กนะคะที่เข้าประกวดในครั้งนี้นะคะ
วันนี้ถือว่าอากาศดีมากเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยฝนตกลงมานิดหน่อยนะคะแล้วก็จนถึงตอนนี้ฝนไม่มีฝนแต่ว่าไม่มีแดดค่ะคุณผู้ชมนางรำนางลากทุกคนในขบวนรวมทั้งเจ้าบ้านนักท่องเที่ยวนะคะไม่ร้อนแน่นอนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมที่กำลังติดตามสุราษฎร์ไลฟ์นาวและอยากจะมาร่วมขบวนนะคะร่วมชมขบวนหรือว่ามาร่วมลากพระนะคะก็สามารถมาได้ค่ะในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะต้นขบวนอยู่ที่หน้าสารกลางจังหวัดและตามเส้นทางถนนชลเกษมปลายทางอยู่ที่สะพานนฤทธิ์ค่ะคุณแม่ๆนะคะสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวค่ะขบวนกองยาวจากวัดวิภาวดีรังสิตอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะดีค่ะเจ้าเงาะนะคะค่ะสวยสดงดงามค่ะวัดวิภาวดีรังสิตอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความคลึกคลื้นนะคะขบวนนางลากค่ะมีทั้งนางลากและนายลากช่วยกันนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะสามารถที่จะร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อที่กระจายข่าวออกไปสู่นักท่องเที่ยวสู่ทุกคนทั่วประเทศไทยนะคะว่าสุราษฎร์ธานีของเรามีงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวอยู่ในขณะนี้ค่ะนี่คือวัดวิภาวดีรังสิตนะคะหมู่ที่7ตำบลเหนือคลองตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะผ่านไป40ลำแล้วนะคะสำหรับขบวนเรือพนมพระที่เข้าประกวดในงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวในวันนี้นะคะซึ่งสุราษฎร์ไลฟ์สไตล์เราจะนำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในช่วงบ่ายนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้วันนี้ต้องบอกว่าหลายสังกัดนะคะก็มีถ่ายทอดสดกันเยอะเลยก็กระจายข่าวกันไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูลำที่41ค่ะสำหรับลำที่41เป็นของวัดคูหาค่ะตอนนี้ขบวนป้ายนะคะวัดคูหาอยู่ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีเรือพนมพระขนาดใหญ่และขบวนแห่ขนาดใหญ่นะคะรอเราอยู่ค่ะแต่งเต็มกันมาเลยนะคะเพราะว่านี่คือ1ปีมี1ครั้งค่ะสำหรับพลังศรัทธากับประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวประจำปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะขบวนแห่จากวัดคูหานะคะลำดับที่41ค่ะขบวนนางรำค่ะคุณผู้ชมขบวนนางรำมาในปะเต๊ะสีชมพูนะคะโดยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะนี่ค่ะขบวนนางรำจากวัดคูหาอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะขบวนนางลากนะคะสำหรับลำดับที่41วัดคูหาอำเภอกาญจนดิตนะคะส่งเรือพนมพระขนาดใหญ่และขบวนแห่ขนาดใหญ่เข้าประกวดในครั้งนี้นะคะสำหรับประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี 2562 นั้นนะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 18 ตุลาคม 2562 ค่ะบริเวณริมแม่น้ำตาปีนะคะริมเขื่อนแม่น้ำตาปีและสะพานนฤทธิ์นั่นเองค่ะ
ขบวนนางลากค่ะตามด้วยขบวนนายลากนะคะจากวัดคูหาค่ะแล้วก็เรือพนมพระจากวัดคูหาค่ะคุณผู้ชมเป็นเรือพนมพระขนาดใหญ่ลำดับที่41นะคะสวยสดงดงามมีความปราณีตมีความวิจิตรการตานะคะวันเดียวทำบุญได้100 วัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะขบวนแห่จากตำบลบางเดือนนะคะน้องๆแต่งตัวมาสวยมากเลยทีเดียวค่ะวัดจันทร์ประดิษฐารามค่ะเป็นวัดลำดับที่42นะคะกับการประกวดเรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวปีนี้ค่ะวันนี้จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเรือพนมพระที่เข้ามาประกวดทั้งหมดเนี่ยค่ะมีจำนวน100 กว่า127นะคะ128 วัดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมชมกันได้เลยนะคะขบวนนางรำค่ะสวยงามนะคะจากวัดจันทร์ประดิษฐารามอำเภอพุนพินรับชมในส่วนของรายละเอียดของเรือพนมพระของสำนักสงฆ์ไซงามค่ะซึ่งส่วนหน้านะคะประกอบด้วยวงล้อสวยงามธรรมจักรนะคะนกหัสบรูพญานาค1 คู่ส่วนกลางเป็นรูปพญาหงส์ตามด้วยหมู่พง4 พงนะคะส่วนกลางประกอบด้วยป้ายชื่อวัดพระบรมฉายาลักษณ์ป้ายแทนราชและบุษบก3 หลังค่ะส่วนหลังประกอบด้วยเรื่องราวนะคะที่พระพุทธเจ้านะคะเสด็จลงจากดาวดึงส์ค่ะส่วนหาง2 ข้างนะคะเป็นรูปยักษ์ปลิงและพญานาคค่ะอำนวยการสร้างโดยนายธีรพงษ์รันเรืองค่ะดำเนินการจัดสร้างโดยนายมุกเมืองใหม่โดยใช้ระยะเวลาในการสร้าง2 เดือนเพื่องบประมาณ450,000 บาทค่ะโดยมีงบประมาณจากกรมการค้าและตามด้วยนางลากนะคะจากวัดจันทร์ประดิษฐารามอำเภอพุนพินนะคะลำดับที่42ค่ะทุกคนมีความพร้อมเพรียงกันดีมากเลยนะคะวันนี้บรรยากาศแบบดีด้วยอากาศไม่ร้อนเลยอะค่ะนี่เป็นเรือพนมพระลำดับที่42จากวัดจันทร์ประดิษฐารามอำเภอพุนพินค่ะเรือขนาดเล็กนะคะที่ส่งเข้าประกวดนะคะความวิจิตรความประณีตความศรัทธาที่บรรจงลงไปในเรือพนมพระแต่ละลำนะคะเราจะเห็นถึงความพลังศรัทธานะคะของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะคะลำที่43ค่ะสำนักสงฆ์ไซงามค่ะจากอำเภอกาญจนดิตค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นขบวนแห่จากสำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ไปได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามสุราษฎร์ไลฟ์สไตล์กับขบวนแห่เรือพนมพระนะคะศรัทธาประยุทธ์ค่ะชื่อพระเกจิหลวงปู่เต้นนะคะมีชื่อเสียงด้านการรักษาโรคค่ะได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลวัดกระดูโดยมีงบประมาณในการจัดทำเรือพนมพระ100,000 บาทค่ะประวัติความเป็นมาของวัดขบวนจากไซ
สำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะลำดับที่ 43 นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมอยู่ค่ะ ตะวันออกสุดแอนบางโพที่ตะวันตกสุดซอยวัดพระแตงค่ะที่เรามีสวนสกุลชูใจเนื้อที่2 ไร่อาคารเสนาธิการประกอบด้วยอุปกรณ์นะคะ มีการนำมโนราชุดมโนราเข้ามาร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับสำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ด้วยนะคะมายังหน้าบริเวณกองบริการค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับสุราไลฟ์นาวค่ะและตอนนี้นะคะกับขบวนนางรำนะคะจากสำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ความพร้อมเพรียงเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ขบวนชักลากพระในปีนี้นะคะอย่างที่ทราบกันค่ะ เริ่มต้นที่ถนนหน้าสารกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเคลื่อนขบวนไปยังถนนเชื้อเสมและไปสิ้นสุดที่สะพานนฤทธิ์ริมแม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ ประเพณีชักพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ค่ะซึ่งเป็นประเพณีทำบุญในวันออกพรรษานะคะจะตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 11ซึ่งเชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดาเมื่อครบพรรษาจึงเสด็จมายังโลกมนุษย์พุทธศาสนิกชนจึงมารอรับเสด็จแล้วอัญเชิญพระพุทธเจ้าขึ้นประทับบนบุษบกแล้วแห่ไปรอบเมืองนั่นเองนะคะขบวนนางลากจากสำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรือพนมพระที่เข้าประกวดหมายเลข 43 ค่ะ ความร่วมมือของพี่น้องในชุมชนนะคะคุณผู้ชม แม่ๆนะคะเตรียมตัวกันมาอย่างดีค่ะฟิตมาอย่างดีนะคะแต่งตัวกันสวยสดงดงามค่ะเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวนั่นเองค่ะนางลากจากเรือหมายเลข 43 นะคะเรือพนมพระทางบกหมายเลขที่ 43 สำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตเรือพนมพระขนาดใหญ่และขบวนแห่ขนาดใหญ่ค่ะในปีนี้นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีและสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กำหนดจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 18 ตุลาคม 9 วัน 9 คืนค่ะวันนี้มีขบวนลากเรือพระนะคะหลังจากนี้ในวันนี้มีการแข่งขันเรือยาวด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็
งานของเรานะคะจะมีบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีและสะพานนฤทธิ์จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะในวันอื่นๆนะคะก็สามารถมาเที่ยวชมได้ค่ะเพื่ออนุรักษ์สืบสานไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วค่ะคุณผู้ชมลำที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นเรือพนมพระลำที่ 43 จากสำนักสงฆ์ไซงามอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะวิจิตรการตาโดดเด่นสวยงามนะคะ ตลอด2เส้นทางในวันนี้นะคะริมถนนจากหน้าสารกลางค่ะถนนโชคเกษมแล้วก็ไปยังปลายทางคือสะพานนฤทธิ์มีผู้คนมาร่วมกันต้อนรับขบวนเรือพนมพระตลอดเส้นทางนะคะที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ค่ะเป็นขบวนจากขบวนลำดับที่ 44 วัดมะปริงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชมคำขวัญวัดมะปริงวัฒนธรรมล้ำค่าศรัทธาหลวงปู่แป้นดินแดนสมุนไพรร่วมใจงานประเพณีนะคะขบวนนางรำค่ะขบวนนางรำจากวัดมะปริงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้เราจะเห็นนะคะว่าขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นตั้งแต่เช้ามานะคะแล้วก็ขบวนนางรำต่างๆนะคะกับชุดแต่งกายผ้าปะเต๊ะสวยสดงดงามแสดงออกถึงวัฒนธรรมของเรานะคะคนใต้ว่าเรามีการแต่งตัวแบบนี้นะเพื่อที่จะสื่อให้พี่น้องทั่วประเทศได้รับทราบกันค่ะตอนนี้ทีมสุราษฎร์ไลฟ์นาวเองนะคะเราไลฟ์จากสี่แยกแสนเพชรนะคะต้นทางเลยทีเดียวค่ะเพื่อที่จะนำภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมขบวนแห่เรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวให้คุณผู้ชมได้เห็นกันในครั้งนี้นะคะ
นี้เป็นเรือพนมพระจากวัดมะปริงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นเรือนพนมพระลำดับที่ 44 นะคะที่เข้าประกวดในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวในครั้งนี้ค่ะสำหรับเกณฑ์การตัดสินเรือพนมพระนะคะเราจะดูกันตั้งแต่ความสง่างามของรูปทรงและโค้งและโครงสร้างนะคะความละเอียดวิจิตรสวยงามหมายถึงการประดับตกแต่งลวดลายด้วยความละเอียดละออเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของการใช้ศิลปะสลับซับซ้อนและงานประยุกต์ศิลป์เรื่องของการใช้ศิลปะไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมรวมทั้งการใช้ความประณีตและมีมิติทางศิลปกรรมด้วยนะคะและอีกหนึ่งวัดที่เป็นที่จับตามองมากเลยค่ะตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนมานะคะนั่นคือวัดแหลมทองค่ะวัดแหลมทองตำบลคลองฉนากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนหน้านี้เราจะเห็นถึงความสวยสดงดงามของเรือพนมพระของวัดแหลมทองมาแล้วนะคะวันนี้เราจะให้คุณได้ชมกันผ่านสุราษฎร์ไลฟ์นาวค่ะตอนนี้ขบวนสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับขบวนจากวัดแหลมทองค่ะขบวนแห่จากวัดแหลมทองนะคะคุณผู้ชมลำดับที่ 45 นะคะสำหรับการประกวดเรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี 2562ในวันนี้นะคะสำหรับเรือพนมพระที่เข้าร่วมประกวดมีทั้งหมด128ลำนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมลากพระมาร่วมชมได้ตลอด2เส้นทางของถนนตั้งแต่หน้าสารกลางผ่านไปยังถนนชลเกษมและปลายทางสะพานนฤทธิ์ได้เลยนะคะนี่เป็นขบวนแห่จากวัดแหลมทองค่ะวัดแหลมทองตำบลคลองฉนากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะตอนนี้ระบำสาวในบางนะคะกำลังเคลื่อนขบวนมาค่ะ Thank you.
บำสาวในบางนะคะขบวนจากวัดแหลมทองนะคะซึ่งเป็นลำดับที่ 45 แล้วนะคะสำหรับการประกวดเรือพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวในวันนี้ค่ะระบำสาวในบางผ่านไปนะคะตามด้วยนางลากนะคะนางลากจากลำดับที่ 45 ค่ะวัดแหลมทองค่ะขบวนนางลากนะคะลากเรือพนมพระลำดับที่ 45 นะคะวัดแหลมทองค่ะเรือพนมพระวัดแหลมทองปี 2562 นะคะภายใต้แนวคิดการออกแบบที่รวบรวมเอาคติธรรมเอาคติความเชื่อเนื่องด้วยเทศกาลออกพรรษาและแนวคิดทางพระพุทธศาสนามาผสมผสานอย่างลงตัวเน้นเอกลักษณ์เรือพนมพระของจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมประยุกต์จุดเด่นจากทั่วทั้งภาคใต้มาผสมผสานจึงได้เรือพนมพระวัดแหลมทองพุทธศักราช 2562 ที่งดงามค่ะ ความประณีตความวิจิตรความศรัทธาที่บรรจงลงในเรือพนมพระลำนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะเรือพนมพระลำดับที่ 45 อลังการงานสร้างมากเลยค่ะคุณผู้ชมวัดแหลมทองตำบลคลองฉนากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวค่ะเรือนี้เป็นลำใหม่นะคะตกแต่งขึ้นมาใหม่ทั้งลำเลยค่ะความพิถีพิถันที่บรรจงลงไปเราจะเห็นถึงความตั้งใจเราจะเห็นถึงความศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะคะสำหรับวัตถุดิบหลักจากที่สังเกตเรือพนมพระลำนี้นะคะเราจะเห็นถึงจากอะค่ะใบจากนะคะเพราะว่าเรือพนมพระวัดแหลมทรายทองเกิดมาจากตำบลคลองฉนากอยู่ในบางนะคะจึงไม่น่าแปลกใจค่ะว่าส่วนประกอบนะคะเราจะเห็นถึงจักสานต่างๆที่มีจากมาเป็นส่วนผสมนะคะของการสร้างเรือพนมพระทางบกลำนี้ขึ้นมาค่ะ
สำหรับลำต่อไปเป็นเรือพนมพระทางบกลำที่ 46 จากวัดบ้านสายวารีมวัดสายวารีนะคะอยู่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะขบวนแห่จากเรือพนมพระลำดับที่ 46 ค่ะวัดสายวารีอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับสุราษฎร์ไลฟ์สไตล์ในวันนี้นะคะในภาคบ่ายกับการนำบรรยากาศบางส่วนมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวกับขบวนเรือพนมพระทางบกที่เข้าประกวดนะคะทั้งหมดมี100 กว่าลำค่ะแล้วก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะสำหรับการทำบุญ100 วัดใน1 วันที่พวกเราชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวนะคะในวันนี้กับการไลฟ์ในรายการสุราษฎร์ไลฟ์นาวต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามกันมาตลอดนะคะค่ะและทีมงานลาคุณไปแค่นี้ค่ะเราเจอกันคราวหน้าที่ไหนติดตามเพจสุราษฎร์ไลฟ์นาวนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ